ชิมแยกลูกค้ารับต้อนอะไรดีครับ2 อย่างมะเขือเทศมะยองเนสเนาะออริจินอลชิด2รับเป็นซอสอะไรดีมีอะไรบ้างมีมะเขือเทศมะยองเนสซอสครับผมเอาซอสอะไรบ้างครับมีคาร์บอนครับแล้วก็เลยลองเทสได้ว่าไปที่ทางร้านเอาโซนอะไรจ๊ะสุภาพโซนอะไรดีจ้าสอนร้านเลยดิได้จ้ะร้านโซนอะไรจ๊ะ